แล้วว่าจะเอาตกไอ้สัตว์ดูละดูทรงละไอ้เหี้ยเอาละเดี๋ยวไม่ได้ไปต่อนะมึงเทคหนึ่งซีหนึ่งช็อตหนึ่งไปครับเชื่อกันลุ้นเอ้ยต่อแล้วมันมีภารกิจแล้วเฮ้ยยิ้มเกือบเหมือนกูเลยเช่นภาพนี้กูเคยเห็นเช่นภาพนี้กูเคยเห็นทีสวยมากเลยพี่โคตรสวยเลยเฮ้ยโอ้โหจะเป็นอะไรวะยาวสุดใจไปแล้วเห็นคือมันแบบมันไม่ได้อะมันข้าวไปหน่อยอะนี่ผู้พิชิตไม่ได้พิชิตครับบวกอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างยังเหลืออะไรอยู่บ้างแม่อยากได้เซสชั่นแล้วอ่ะลุ้นอย่างนี้ว่าขาจะหักไหมโหลงข้างขอชัดดึงเข้าไปครับปึ๊บยังอยู่ครบ32เสายังอยู่ไอ้ย่าสายบาลานซ์fucking